우리 동영상으로 예배 같이 드리시는 분들과 함께 우리 마태복음 16장 16절의 말씀으로 우리의 신앙을 확신하도록 하겠습니다. ที่นมัสการอยู่ที่นี่และทางออนไลน์นะครับเราจะสารภาพความเชื่อในมัทธิวบทที่16ข้อที่16ร่วมกันและยืนยันในความเชื่อนี้ร่วมกันนะครับว่า 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 아멘. 우리 화면에 보니까 우리 지방에 계시는 분이신 것 같은데요. พอดูในจอนะครับก็เหมือนจะเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ 지금 우리 한국에서도 같이 한국에 계시는 우리 태국 분이 지금 같은 실시간으로 지금 동영상을 통해서 예배를 드리고 계십니다. แล้วก็ตอนนี้ที่เกาหลีก็มีคนไทยที่นมัสการสดร่วมกับเราอยู่นะครับ 우리 같이 옆에 분들을 축복해 주시기 ให้ 바랍니다. เราทักทายและอวยพรคนข้างๆของเราครับ 당신의 무력함이 하나님의 시작입니다. ความไม่มีกำลังของท่านคือจุดเริ่มต้นของพระเจ้า 우리 인간은 누구나 하나님 앞에서 할 수 있는 것이 아무것도 없습니다. ท่านครับมนุษย์เรานั้นไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเมื่ออยู่ต่อหน้าพระเจ้าแล้วไม่มีสิ่งใดที่มนุษย์ทำได้ครับ 그래서 우리는 하나님이 시작하셔야 되고 นั่นเป็นเหตุผลที่พระเจ้าต้องเป็นผู้ที่เริ่มต้น 하나님이 시작하시면 우리는 따라가면 และ 됩니다. ถ้าพระเจ้าเริ่มต้นแล้วเราเพียงแค่ตามพระเจ้าไปครับ 그 시작이 예배이고 말씀이고 และจุดเริ่มต้นนั้นคือการนมัสการและคือพระวจนะ 그것이 바로 믿음입니다. และสิ่งนั้นคือความเชื่อ 그래서 저와 여러분들에게 필요한 것은 오직 เพ 믿음입니다. ราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นสำหรับเราแล้วมีเพียงแค่ความเชื่อเท่านั้นครับ 그래서 저와 여러분들이요 그 믿음을 가지고 오늘 예배에 승리하시기 เพ 바랍니다. ราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านวันนี้เราจะถือของความเชื่อนี้และมีชัยชนะในการนมัสการ 지난주 예레미야를 통해서 우리가 예레미야에 대해서 말씀을 나눴는데요. สัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้พูดถึงเรื่องราวของเยเรมีนะครับ 오늘 또한 예레미야 애가 또한 예레미야가 지은 시오 노래입니다. ในวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับเพลงค่ำควรนี้เป็นบทเพลงที่เยเรมีได้เป็นคนเขียนไว้ 슬프다 예루살렘이여라는 제목의 말씀으로 말씀을 나누도록 เพราะฉะนั้นแบ่ง 하겠습니다. ปันหัวข้อแบ่งปันพระวจนะในวันนี้ในหัวข้อว่าอนิจจาเยรูซาเล็มครับหรือโศกเศร้ายิ่งนักเยรูซาเล็ม 저와 여러분들이 이 세상을 바라보면서 정말 슬프고 정말 기쁠 때의 그 기준이 무엇일까요? เมื่อเรามองดูโลกใบนี้ครับอะไรคือมาตรฐานที่บ่งบอกถึงความสุขหรือความโศกเศร้าของเรา 여러 가지가 있겠지만 세 가지만 말씀을 드리면요. อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับแต่วันนี้เราจะยกตัวอย่างมา3อย่าง 첫째 저와 여러분들이 우리가 살면서 위기를 당할 때가 있을 거예요. อย่างแรกครับในการดำเนินชีวิตของเราครับเราจะมีวิกฤตเกิดขึ้น 내가 원든 원하지 않든 ไม่ว่าเราจะต้องการหรือไม่ต้องการ 내 상황과 상관없이 위기가 올 때가 있습니다. โดยไม่เกี่ยวข้องกับเจตนาของเราวิกฤตมันจะเกิดขึ้นครับ 그 위기가 올 때에 และเมื่อวิกฤตนั้นเกิดขึ้น 내가 부를 사람이 있느냐 이겁니다. เรามีคนที่เราสามารถเลี่ยงได้หรือไม่ครับ 또 다른 말로 하면 หรือถ้าพูดเป็นอีกความหมายหนึ่ง 누군가가 정말 위급한 상황 가운데 있을 때에 เมื่อมีคนคนหนึ่งอยู่ท่ามกลางวิกฤตจริง 그를 도와주기 위해서 갈 수 있는 그 힘이 내게 있느냐 ๆ 이겁니다. เรามีกำลังมากพอที่จะไปช่วยเขาหรือไม่ครับ 아마 쉽지는 않겠죠. มันไม่ง่ายถูกไหมครับ 내가 위기를 당하게 되면 과연 부를 사람이 몇 명이나 있을까요? ในตอนที่เราอยู่ท่ามกลางวิกฤตจะมีสักกี่คนครับที่เราสามารถที่จะเรียกให้เขามาช่วยเรา 또 아는 사람이 위기라고 했을 때 내가 가서 도와줄 수 있는 힘이 얼마만큼 있을까요? แล้วในตอนที่คนรอบข้างเราที่เรารู้จักนั้นเขาจมอยู่ในวิกฤตเรามีกำลังที่จะช่วยเหลือเขาไหม 위기 때 부를 사람이 없다 얼마나 슬프겠습니까? ในตอนที่เราอยู่ท่ามกลางวิกฤตแต่กลับไม่มีใครให้เราเรียกเลยมันน่าเศร้าครับ 비록 위기지만 부를 사람이 있고 찾아와주는 사람이 있고 위기 때 내가 찾아갈 힘이 있다면 얼마나 기쁘겠습니까? แต่กลับกันครับเมื่อเราอยู่ท่ามกลางวิกฤตเรามีคนที่เราสามารถที่จะเรียกได้ เมื่อคนรอบข้างของเราอยู่ในวิกฤตเรามีกำลังที่จะไปช่วยเหลือเขาได้ มันจะเป็นความสุขขนาดไหน 근데 실제를 보면 แต่ความเป็นจริงคือ 위기 때 별로 찾아와 줄 사람이 없고 갈 수 있는 힘이 없기 때문에 사실은 기쁜 사람보다 슬픈 사람들이 더 많은 이유입니다. ความเป็นจริงคือเหตุผลที่มีผู้คนที่โศกเศร้ามากกว่า เพราะว่าไม่มีกำลังที่จะช่วยเหลือคนที่อยู่ท่ามกลางวิกฤตและไม่มีคนที่จะเรียกเมื่อตัวเองอยู่ท่ามกลางวิกฤตครับ 그래서 저와 여러분들이요 เพราะฉะนั้นทุกท่าน 위기 때에 나를 지켜주는 정도뿐이 아니라 ไม่ใช่เพียงแค่ปกป้องเราท่ามกลางวิกฤตเท่านั้น 오히려 나의 그 위기를 기회로 만들어 줄 수 있는 하나님을 믿는 데는 것은 최고의 복이요 แต่การ 기적입니다. ที่เราเชื่อในพระเจ้าผู้ทรงสามารถพลิกแพลงวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ นั่นคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราได้รับครับ
우리는 그런 하나님을 믿어야 되는 และ 겁니다. เราเชื่อพระเจ้าผู้ทรงเป็นแบบนี้ 두 번째로 보면은요. แล้วในอย่างที่สองครับ 우리는 이 땅에 살면서 많은 복을 받기를 원합니다. เราใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ต้องการโดยที่ต้องการที่จะได้รับพระพรมากมาย 복을 싫어하는 사람은 아마 없겠지요. คนบนโลกใบนี้ไม่มีใครที่รังเกียจพระพรถูกไหมครับ 근데 그 복은요. แต่ว่าพระพรในณที่นี้ 어느 날 갑자기 오는 복 같지만 มันอาจจะดูเหมือนว่าวันหนึ่งมันเกิดขึ้น 오랜 세월 가문을 통해서 가정을 통해서 누적된 복이 오는 것이 복입니다. แต่พระพรคือสิ่งที่สะสมมาตั้งแต่สายวงศ์ตระกูลมาจนถึงเรานั่นคือพระพรครับ 반대로 문제와 재앙도 마찬가지겠지요. กลับกันครับคำสาปแช่งและปัญหาก็เช่นเดียวกัน 우리가 봤을 땐 어느 날 갑자기 생겼다고 하는데 ในสายตาของเรามองเห็นว่าวันหนึ่งปัญหามันจู่ๆก็เกิดขึ้น 그 문제, 그 재앙 또한 오랜 세월 내려오다가 แต่แม้กระทั่งปัญหาและคำสาปแช่งครับมันสะสมมาเนิ่นนาน 어느 날 갑자기 드러난 것뿐입니다. และวันหนึ่งมันแค่ปรากฏออกมาให้เห็นเท่านั้นเองครับ 그래서 저와 여러분들은요. เพราะฉะนั้นสำหรับเราแล้วครับทุกท่าน 복은 갑자기 생겨난 대박이 아니라 누적된 복이요. พระพรไม่ใช่แจ็คพอตแตกที่อยู่มาวันหนึ่งมันเกิดขึ้น 문제 또한 어느 날 갑자기 생겨난 문제가 아니고 오랜 세월 있을 수밖에 없었던 문제가 드러난 것뿐입니다. ปัญหาก็เช่นเดียวกันครับมันคือปัญหาที่สะสมมาและวันหนึ่งมันจะปรากฏออกมาอย่างแน่นอน 그러나 저와 여러분들은요. แต่ว่าสำหรับเราแล้วครับทุกท่าน 그 사실을 좀 더 새롭게 해석을 해야 เรา 됩니다. ต้องตีความในสิ่งเหล่านี้ใหม่ 여러분 가문으로부터 내려오는 복이야 감사하면 ทุกท่าน 되지요. ครับพระพรที่สะสมมาลงมาจากสายตระกูลมาถึงเราก็แค่ขอบพระคุณ 근데 이미 문제가 많고 재앙 가운데 있던 가문에서 태어난 사람들은 그럼 계속 그 재앙 그 문제 속에 살아야 된다는 겁니까? แล้วมันหมายความว่าคนที่ใช้ชีวิตเกิดมาอยู่ในสายวงศ์ตระกูลที่เต็มไปด้วยคำสาปแช่งและความบาปก็ต้องใช้ชีวิตแบบนั้นหรือเปล่าครับ 그거는 아닌 ไม่ 거예요. ใช่ครับ 내가 비록 문제가 많은 집안 재앙이 임한 집안에서 태어났다 손 치더라도요. ถึงแม้ว่าเราจะเกิดในสายวงศ์ตระกูลที่เต็มไปด้วยหายนะและสะสมมาแค่ความบาป 그래서 우리에게 복음이 필요한 거지만요. เราจึงจำเป็นข่าวประเสริฐถูกไหมครับ 내게 복음이 있다면 แต่ว่าถ้าเราถือครองข่าวประเสริฐแล้วจริง 그때서부터는 그 문제가 그 재앙이 나로부터 끊기고 새롭게 나로부터 시작이 된다는 ๆ ตั้งแต่ 겁니다. ตอนนั้นเลยครับที่ปัญหาที่ถูกสะสมมาในสายวงศ์ตระกูลจะถูกตัดขาด และเริ่มต้นใหม่ด้วยข่าวประเสริฐตั้งแต่รุ่นของเรา 반대로요. กลับกันครับ 가문으로부터 가정으로부터 오래된 복을 받았다. ได้รับพระพรมากมายจากสายวงศ์ตระกูล 그 받은 복에 대해서 감사하지 않으면요. แล้วกลับไม่ขอบพระคุณในพระพรนั้นที่ได้รับ 그 복은 พระพรนั้น 그 사람을 통해서 그 가문의 끝이 되는 มันจะ 겁니다. กลายเป็นจุดจบของวงตระกูลนั้นครับ 어느 두 장군이 있었어요. ยกตัวอย่างครับเคยมีแม่ทัพอยู่2 คน 한 장군 A라는 장군의 가문은 아주 유명한 가문이었습니다. แม่ทัพ A ครับเป็นแม่ทัพที่สายตระกูลโด่งดังมาก 그 가문에는 많은 전쟁에서 승리해서 돌아온 장군들이 많이 ๆ เพ 있었어요. ราะว่าในสายตระกูลของเขานั้นบรรพบุรุษของเขามีแม่ทัพที่ทำสงครามและชนะเยอะมากครับ 그래서 그 가문은 늘 다른 사람들에게 명예가 있었고 인기가 있었어요. เพราะฉะนั้นเป็นเลยกลายเป็นสายตระกูลที่มีชื่อเสียงและอำนาจ 근데 어느 날 한 가문에 새로운 사람이 전쟁에 나가가지고 승리를 하고 돌아왔습니다. แล้ววันหนึ่งครับมีตระกูลเล็กตระกูลหนึ่งที่เขาออกไปทำสงครามและชนะรบกลับมา 그 가문에서는 처음 장군이 됐고 처음 전쟁에 나가서 승리한 거지요. แล้วเขากลายเป็นแม่ทัพคนแรกของสายวงศ์ตระกูล และเป็นชัยชนะครั้งแรกของสายวงศ์ตระกูลนั้น 많은 사람들이 그 장군에게 축복하고 감사를 하고 했습니다. แล้วผู้คนมากมายก็ไปยินดีกับแม่ทัพคนนี้ครับ 근데 늘 장군이 많았고 늘 명예 인기 가운데 있었던 그 A라는 장군이 B 장군을 보면서 무시를 하는 거예요. แต่ว่าแม่ทัพ A ครับเมื่อเขามองเห็นแม่ทัพ B เขากลับดูถูก 당신이 전쟁에 나가서 승리한 건 사실이지만 ว่าถูกต้องคุณออกไปทำสงครามและชนะรบกลับมา 당신네 가문에는 오직 겨우 당신 하나밖에 없지 않느냐. แต่สายตระกูลคุณมีแม่ทัพแค่คุณคนเดียวไม่ใช่หรือ 그 겨우 한 번 승리하고 오지 않았느냐. ชนะมาเพียงแค่ครั้งเดียวไม่ใช่เหรอ 근데 모든 사람이 인정하듯이 우리 가문은 엄청난 장군들이 많고 엄청난 전쟁에 승리를 많이 하지 않았냐. แต่ทุกคนในเมืองนี้ยอมรับว่าสายตระกูลของเรานั้นมีแม่ทัพมากมายและชนะสงครามมากมาย 그때요 그 B 장군이 인정을 แล้ 했어요. วในตอนนั้นแม่ทัพ B ครับเขาก็ยอมรับ
맞습니다. A 장군, 당신의 가정과 가문은 많은 장군들이 있고 많은 전쟁의 승리를 한 유명한 아주 잘한 가문이고 좋은 가문입니다. ว่าใช่ครับคุณเอแม่สายวงศ์ตระกูลของคุณนั้นเต็มไปด้วยแม่ทัพที่มากมายและชนะรบมากมาย 그러나 당신의 가문은 แต่สายวงศ์ตระกูลของคุณนั้น 당신으로 끝이고 จะจบลงที่คุณ 우리의 가문은 แต่สายตระกูลของผม 나로부터 시작입니다. เริ่มต้นจากผม 저와 여러분들이요 불공평한 가운데서 시작된 우리의 인생이 ทุก 아닙니다. ท่านครับชีวิตของเรานั้นไม่ได้เริ่มต้นจากความไม่ยุติธรรมหรือความไม่เท่าเทียม 우리의 환경과 배경과 상관없이요 โดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับสภาพการและภูมิหลังของเรานะครับ 하나님이 보시기엔 같은 ใน 거예요. สายพระเนตรของพระเจ้าเรามนุษย์เหมือนกันหมด 그래서 저와 여러분들은요 เพราะฉะนั้นสำหรับเราแล้วครับทุกท่าน 세상이 얘기하는 그런 개념과는 좀 다른 이해, 더 높은 이해를 하셔야 된다는 겁니다. เราต้องมีความเข้าใจที่แตกต่างและสูงกว่าโลกใบนี้ 그런가 하면은 그 기쁨과 슬픔의 또 하나의 기준이 뭐냐? และหนึ่งในมาตรฐานของความสุขและความโศกเศร้านั้นคืออะไร 우리가 이 땅 살면서 변치 않는 사람이 되는 것이 기준이 될 수 있겠죠. อาจจะเป็นมาตรฐานที่เรากลายเป็นผู้ที่ไม่เปลี่ยนแปลงครับ 우리가 어떻게 해야 처음과 끝이 같고 변치 않은 사람으로 살아갈 수가 เรา 있겠습니까? จะใช้ชีวิตยังไงให้จุดเริ่มต้นและจุดจบนั้นเหมือนกัน และไม่มีวันเปลี่ยนแปลง 각자 여러분들이요 한국 분들도 마찬가지고 태국 분들도 ไม่ 마찬가지입니다. ว่าจะเป็นคนเกาหลีหรือคนไทยนะครับ 당연히 우리 다른 외국의 분들도 แล้ว 마찬가지죠. ก็แน่นอนว่าคนต่างชาติทั้งหลายด้วยเช่นกัน 부모님이 이름을 지어줬을 땐 그 이름에 대한 뜻이 있습니다. ในตอนที่พ่อแม่ของเราตั้งชื่อให้เรานะครับมันมีความหมายของชื่อเราอยู่ 그리고 살아가면서 우리가 이 땅에 직분이 있어요. แล้วในการดำเนินชีวิตในโลกใบนี้เราก็มีตำแหน่ง 그 이름대로 직분대로 살기를 원하면 그리고 살아가면 변치 않는 인생을 사는 겁니다. เมื่อเราต้องการที่จะใช้ชีวิตตามชื่อของเราที่ถูกตั้งมา และตามตำแหน่งที่เราได้รับ หรือใช้ชีวิตโดยรักษาชื่อของความหมายของชื่อของเราและตำแหน่งของเราได้ นั่นแหละครับคือมาตรฐานของความสุขและความโศกเศร้า 그러나 우리는 연약하기 때문에 แต่ว่าเนื่องจากเราอ่อนแอ 혹시라도 그 이름답지 못하게 직책에 맞지 못하게 살아갈 때가 있지요. เราก็จะมีบางครั้งที่เราใช้ชีวิตไม่สมกับชื่อไม่สมกับหน้าที่ที่เราได้รับหรือตำแหน่ง 그래서 하나님께서 이 땅에 예수님을 นั่นเป็น 보내주셨습니다. เหตุผลที่พระเจ้าจึงประทานพระคริสต์ให้กับเราครับ 자기 백성을 자기 죄에서 구원하기로 하신 그 예수의 이름을 우리에게 주셨고요. และมอบพระนามของพระเยซูคริสต์ผู้ทรงให้ประชากรของพระองค์นั้นหลุดพ้นและได้รับความรอดออกมา 인간을 죄에서 불신앙에서 사단에게서 구원할 수 있도록 그리스도라는 직분을 주셨어요. ทรงมอบตำแหน่งของพระคริสต์ให้กับเราเพื่ออะไรเพื่อให้เรานั้นหลุดพ้นออกมาจากอำนาจของซาตานความไม่เชื่อและการแยกขาด 그래서 저와 여러분들은 그 이름을 유지하는 거고 그 이름을 가지고 살아가는 เพราะฉะ 겁니다. นั้นเราจึงถือครองรักษาและนำสิ่งนี้ในการพระนามนี้ในการดำเนินชีวิต 그래서 이 땅의 사람들의 많은 슬픔과 기쁨의 기준은 여러 เพ 가지지만 ราะฉะนั้นมาตรฐานของความสุขและความโศกเศร้าในโลกใบนี้อาจจะมีมากมาย 저와 여러분들의 기쁨과 슬픔의 기준은 แต่ 한 ว่า 가지. มาตรฐานของเรามีเพียงแค่อย่างเดียวครับ 하나님이 보시기에 기쁘신가? สิ่งที่พระเจ้ามองแล้วชอบพระทัย 그 하나님의 기준은 그리스도입니다. และมาตรฐานของพระเจ้าคือพระคริสต์ครับ 그 사실을 가지고 우리가 이 에가서의 메시지를 보면은요. เมื่อเราถือครองความจริงในเรื่องราวเหล่านี้ในบทนำมาดูในพระธรรมในเพลงค่ำควรครับ 이 첫 번째 에가의 메시지 내용은요. เมสเสจแรกที่พระธรรมเพลงค่ำควรนี้กำลังบอกแก่เรา 슬프다로 시작됩니다. เริ่มต้นจากคำว่าน่าโศกเศร้าหรืออนิจจาครับ 그것도 슬프다. แล้วมันมีคำว่าโอด้วยนะครับ 더 심하게 얘기하면 어찌하여 일이 슬프냐 이겁니다. หรือถ้าแปลตามตัวก็คือทำไมถึงน่าเศร้ายิ่งนะ 그 에가의 메시지가 슬픈 이유가 뭐냐? แล้วเหตุผลที่เพลงค่ำควรนี้ถึงโศกเศร้าเพราะอะไร 첫 번째가 예루살렘이 멸망했기 때문에 อย่าง 그렇습니다. แรกครับเยรูซาเล็มถูกทำลาย 예루살렘이 멸망이라는 것이 뭐냐? แล้วการที่บอกว่าเยรูซาเล็มถูกทำลายนั้นหมายถึงอะไร 그 예루살렘에 있는 성전이 파괴가 되고 หมายความว่าพระวิหารที่อยู่ในเยรูซาเล็มนั้นถูกทำลาย 왕은 끌려가고 กษัตริย์ถูกลากตัวออกไป 백성들은 포로로 잡혀간 거예요. ประชาชนถูกจับไปเป็นเฉลย 그 모든 것이 뭐 때문에 이루어진 거냐? และสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเริ่มต้นมาจากอะไร 하나님이 말씀하신 말씀과 계명에 불순종한 죄로 인한 겁니다. มันเกิดขึ้นจากความบาปที่ไม่เชื่อฟังในพระวจนะและพระดำรัสของพระเจ้าครับ 그러나 한 가지 소망은 뭐냐? แต่หนึ่งสิ่งที่เป็นความหวังนั้นคืออะไร 그
그 죄로 인한 멸망이 영원한 것이 아니라는 ว่า 거지요. ความพินาศที่เกิดขึ้นจากความบาปนั้นมันไม่ใช่นิรันดร์ 왜? 거기에는 하나님의 자비와 소망이 숨겨져 있기 때문에 เพราะว่า 그렇습니다. อะไรเพราะว่าในนั้นมีพระเมตตาของพระเจ้าและความหวังของพระเจ้าซ่อนอยู่ 여러분 우리가 생각하는 하나님의 자비는 우리가 잘못했을 때 무조건 괜찮다 용서해 주시는 것이 ทุก 아니에요. ท่านครับพระเมตตาของพระเจ้าในมุมมองของเรานะครับมันไม่ใช่ว่าเราทำผิดแล้วแต่พระเจ้าก็ยังคงโอเราอยู่ไม่ใช่แบบนั้น 우리가 하나님의 진정한 자비는 우리가 잘못되었을 때 พระเมตตาที่แท้จริงของพระเจ้านั้นในตอนที่เราทำผิด 우리로 하여금 잘못을 깨달을 수 있도록 고통을 허락하시는 พระเจ้า 겁니다. อนุญาตให้เกิดความทนทุกข์เพื่อให้เราตระหนักในความผิดของเรา 그래서 하나님은 바벨론을 통해서 이스라엘의 고통을 깨닫게 하신 거예요. เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงใช้บาบิโลนในการให้อิสราเอลนั้นได้ตระหนักโดยผ่านความทนทุกข์ 저와 여러분들에게 문제가 있을 수 สำ 있습니다. หรับเราอาจจะมีปัญหาได้ครับทุกท่าน 사건이 생길 수 อา 있어요. จจะมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นได้ 그 문제와 사건은 แต่ว่าปัญหาและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น 이스라엘 사람들에게 바벨론이 필요했던 것처럼 เหมือนกับที่อิสราเอลจำเป็นต้องมีบาบิโลน 우리에게 그 문제 사건이 필요한 겁니다. สำหรับเราแล้วก็จำเป็นต้องมีปัญหาและเหตุการณ์นั้นเช่นกัน 왜냐 하나님은 그 자비로움을 통해서 우리의 문제 사건을 통해서 우리를 더 크게 인도하시고 사용하시겠다는 하나님의 의도요 เพ 계획입니다. ราะว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าคืออะไร คือโดยผ่านความทุกข์ยากลำบากนี้ให้เรานั้นได้ตระหนักและได้มองเห็นถึงพระเมตตาที่แท้จริงของพระเจ้า 그러면서요 남아 있는 이스라엘 백성들에게 미래의 소망을 갖게끔 하신 것처럼 และเหมือนกับที่ให้ประชากรอิสราเอลที่หลงเหลืออยู่นั้นมีความหวังในอนาคต 나와 나의 문제를 바라보는 주변 사람들에게 소망을 갖게 하기 위한 하나님의 มี 계획입니다. แผนการของพระเจ้าเช่นเดียวกันครับที่ให้คนรอบข้างของเรานั้นมองเห็นถึงความหวังโดยผ่านเรา 그러면서 결국 포로로 잡혀갔던 자들이 돌아와서 다시 하나님과 함께 신실한 관계가 회복되고자 하는 것이 하나님이 예루살렘의 멸망을 허락하신 이유요 목적입니다. และเหตุผลและเป้าหมายที่พระเจ้าให้เยรูซาเล็มนั้นล่มสลายเพราะอะไร เพราะโดยผ่านผู้ที่ไปเป็นเฉลย เมื่อเขากลับมาเขาจะลื้อฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างเขากับพระเจ้าจริง 물론 멸망됐다는 것은 일시적으로나마 슬픈 건 사실이지요. ๆ แน่นอนครับว่าการถูกทำลายนี้ มันเป็นเพียงแค่ชั่วขณะหนึ่งที่อยู่ท่ามกลางความโศกเศร้า 그래서 실제로 예레미야가 슬퍼했고 이스라엘 백성이 슬퍼했습니다. และเยเรมีก็อยู่ท่ามกลางความโศกเศร้า และอิสราเอลก็อยู่ท่ามกลางความโศกเศร้าเช่นกัน 근데 보이지 않게 더 슬퍼하신 분은 แต่ 하나님이시겠죠. ผู้ที่โศกเศร้าโดยที่เรามองไม่เห็นคือพระเจ้าครับ 그래서 저와 여러분들의 애가의 메시지를 통해서 เพราะฉะนั้นโดยผ่านเพลงข้ามควรนี้ 슬프되 ขอให้เราเศร้าครับ 슬픈 것으로 끝나는 것이 아니라는 거지요. แต่ให้เรารู้ว่ามันจะไม่จบลงที่ความเศร้านั้น 그러면서 이 애가의 구성은 어떻게 되어 있냐면요. แล้วองค์ประกอบของเพลงข้ามควรนี้ครับ 아주 짧습니다. 1장에서부터 5장으로 되어 있어요. สั้นมากครับตั้งแต่บทที่1ถึงบทที่ 1장은 뭐냐? 5บทที่1นั้นพูดถึงอะไร 죄로 인한 예루살렘의 멸망입니다. กรุงเยรูซาเล็มที่ถูกทำลายเนื่องจากความบาปครับ 그러니까 예루살렘 땅이 파괴가 돼서 황폐가 진 거죠. นั่นหมายความว่าเยรูซาเล็มถูกทำลายจนกลายเป็นพื้นที่รกร้าง 두 번째 장은 무슨 의미냐? 무슨 내용이냐? แล้วบทที่2นั้นเนื้อหาคืออะไรครับ 당연히 죄로 인해서 예루살렘이 파괴된 것은 하나님의 심판이라는 거예요. แน่นอนครับว่าการที่เยรูซาเล็มถูกทำลายโดยผ่านความบาปนั้นมันคือการพิพากษาของพระเจ้าที่มีต่อความบาปนั้น 3장은 그것을 바라보는 예레미야의 반응이죠. แล้วอย่างบทที่3นั้นคือปฏิกิริยาของเยเรมีที่มองเห็นถึงความจริงที่เกิดขึ้นครับ 눈에 보이는 현장을 보고는 비탄에 빠질 수밖에 없지만 เมื่อเขามองเห็นทุ่งนาที่มองเห็นด้วยตาเขาเจ็บปวดครับ 그 고뇌 속에 하나님의 계획을 바라보면서 แต่ว่าเขานั้นมองเห็นถึงความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ของพระเจ้า 미래에 대한 소망을 놓고 기도하는 และ 거예요. อธิษฐานเผื่อความหวังในอนาคต 4장은 그럼에도 불구하고 บทที่4ครับถึงแม้ว่าจะเป็นแบบนั้นก็ตาม 예루살렘은 포위당했고 เยรูซาเล็มนั้นถูกล้อมรอบ 하나님의 진노는 여전하신 거예요. และพระพิโรธของพระเจ้าก็ยังคงอยู่ 그랬을 때 남은 자들과 함께 แล้วในตอนนั้นเราผู้ที่เหลืออยู่ 강곡하게 회복이 될 것을 강구하면서 기도하는 เขา 내용이에요. ได้วิงวอนและอธิษฐานต่อหน้าพระเจ้าด้วยใจจริงครับ 그래서 여러분들 이 예루살렘의 파괴는요. เพราะฉะนั้นทุกท่านครับการที่เยรูซาเล็มนั้นถูกทำลาย 이 예루살렘의 멸망은 예루살렘 얘기가 아니라
우리 얘기고 우리 교회에 대한 มัน 얘기입니다. ไม่ใช่เรื่องของเยรูซาเล็มนะครับแต่มันเป็นเรื่องของเราและเรื่องของคริสตจักรของเรา 내 개인에게 우리 교회에 죄가 임하면 เมื่อความบาปมาอยู่ท่ามกลางตัวเราหรือในคริสตจักรของเรา 우리 교회도 우리 개인도 파괴되고 멸망될 수 있다는 거예요. ไม่ว่าจะเป็นเราส่วนตัวหรือคริสตจักรก็อาจจะถูกทำลายได้เช่นกัน 물론 그 멸망은 그 파괴는 일시적일 수 แน่ 있습니다. นอนครับว่าการถูกทำลายนั้นมันจะเป็นเพียงแค่ชั่วครู่ 그래서 저와 여러분들은요. เพราะฉะนั้นสำหรับเราแล้วครับทุกท่าน 예루살렘을 얘기할 때는 예루살렘으로 끝나는 것이 아니라 เมื่อเราพูดถึงเยรูซาเล็มอยากให้มันจบลงที่เยรูซาเล็ม 그 사실을 바라보면서 แต่ขอให้เรามองเห็นถึงความจริงนี้ 우리 교회를 바라보고 และมองเห็นถึงคริสตจักรของเรา 우리 자신을 바라봐야 돼요. และมองดูตัวเราเองครับ 이 예레미야 애가는요. พระธรรมเพลงข้ามควรนี้นะครับ 신명기 28장과 관계가 있습니다. มีความเกี่ยวข้องกับพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 이미 예레미야 애가가 기록된 그 이전 900년 전에 모세가 기록한 신명기의 말씀이 예레미야 애가에 성취된 거예요. 28 ว่าพระธรรมที่ถูกเขียนไว้900 ปีก่อนในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 28 ที่โมเสสได้เขียนไว้นั้น ได้สำเร็จในพระธรรมเพลงข้ามควรครับ 신명기 28장에 이미 하나님의 말씀과 계명에 순종하지 못할 때 받는 저주 재앙에 대해서 말씀을 하셨는데 เพราะว่าในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 28 พระเจ้าได้บอกอย่างชัดเจนว่าผู้ที่ไม่เชื่อฟังจะเกิดคำสาปแช่งแบบไหนบ้าง 그 남유다 때의 그 말씀에 불순종한 결과가 그 말씀의 성취로 이어진 겁니다. แล้วผลลัพธ์ของการไม่เชื่อฟังของยูดาห์ใต้นั้นได้กลายปรากฏออกมาเป็นเพลงข้ามควรนี้แหละครับ 그러나 하나님이 신명기 28장의 말씀을 주신 것도 마찬가지고 แต่เช่นเดียวกันที่พระเจ้าทรงตรัสในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 28 예레미야 애가를 허락하신 이유도 마찬가지입니다. แล้วเหตุผลที่พระองค์อนุญาตให้เกิดเพลงข้ามควรก็เช่นกัน 저주가 목적이 아닌 소망이 목적인 거예요. เป้าหมายของพระเจ้าไม่ใช่คำสาปแช่งครับแต่เป็นความหวัง 여러분 최고의 낙심은요. ทุกท่านครับ การท้อใจที่อยู่สูงสุด 최고의 소망을 향한 시작입니다. มันจะเป็นจุดเริ่มต้นเพื่อไปสู่ความหวังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด 그래서 이 여러분들이 애가를 예레미야 애가를 보실 때요. 신명기와 연결을 시켜 보시면은 쉽게 좀 더 쉽게 이해가 되실 เพราะฉะ 겁니다. นั้นในตอนที่เราอ่านเพลงข้ามควรนะครับขอให้เราลองอ่านควบคู่กับเฉลยธรรมบัญญัติครับแล้วเราจะเข้าใจง่ายขึ้น 예를 들면요. 오늘 1장 3절에 ยกตัวอย่างครับในบทที่ 1 ข้อ 열방에 거하여 평강을 얻지 못한다는 신명기 말씀이 이미 기록이 돼 있는 대로 참 평안을 누리지 못하는 거예요. 3 ได้เกิดขึ้นจริงครับเมื่อท่านทั้งหลายอยู่ท่ามกลางชนชาติต่างๆ นั้นท่านจะไม่พบกับสันติสุขเลย สิ่งนี้ได้เกิดขึ้นจริงๆ ในข้อที่ 3 그래서 애가서 1장 3절이랑 신명기 28장 65절이랑 연결이 되는 겁니다. มันเชื่อมกันครับในบทที่ 1 ข้อ 3 กับบทกับเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 28 ข้อ 65 28장 44절이랑 애가서 1장 5절이 연결이 되고요. แล้วบทที่ 1 ข้อ 6 เชื่อมกับบทที่ 1 ข้อ 5 เชื่อมกับบทที่ 28 ข้อ 44 ครับ 28장 25절이랑 1장 6절의 말씀의 내용이 연결이 되는 거예요. แล้วบทที่ 28 ข้อ 25 กับบทที่ 1 ข้อ 6 นั้นเชื่อมกัน 그래서 여러분들이 한 주간 에레미야 애가서를 읽으실 때 เพราะฉะนั้นตลอด1สัปดาห์นี้ที่เราอ่านพระธรรมเพลงค่ำควรนี้ 신명기 28장과 같이 연결을 해서 보시면요. ขอให้เราอ่านโดยที่เชื่อมกับเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 여러분들은 이 예레미 애가를 통해서 예레미야 선지자와 같은 마음이 드실 겁니다. 28 เราจะมีใจเหมือนกับเยเรมีแน่นอนครับ 그래서 이 예레미야 예가는요 구약 성경 중에 가장 슬픈 책이라는 거예요. เพราะฉะนั้นบทเพลงค่ำควรนี้นะครับเป็นพระธรรมที่โศกเศร้าที่สุดในพระคัมภีร์เดิม 왜 그러느냐? ทำไมครับ 거대한 예루살렘이요 เพราะเยรูซาเล็มที่ยิ่งใหญ่ 함락이 돼가지고 황폐해져 있는 거예요. ถูกทำลายไม่พอกลายเป็นพื้นที่ที่รกร้าง 저는 코로나 때 한번 가본 적이 있어요. อาจารย์เคยไปครั้งหนึ่งนะครับตอนโควิด 사모이도 가봤고 ไปสมุย 파타야도 가봤는데요. แล้วก็พัทยา 정말 제가 봤던 사무이, 제가 평상시 봤던 사무이와 그 파타야는요 สมุยและพัทยาที่อาจารย์เคยไปในตอนทั่วไปนะครับ 늘 사람이 많았고 เต็มไปด้วยผู้คน 늘 복잡하고 바빴어요. คนก็เยอะและก็ยุ่งกันมากๆครับ 근데 코로나 때 แต่ 가보니까 พอไปตอนโควิด 사람들이 전혀 안 보이는 거예요. ไม่มีคนเลยครับ 그냥 건물만 있어요. มีแค่ตัวอา
อาคารเท่านั้น 그걸만 봐도 황폐하게 แค่ 보여졌는데 มองแบบนี้ก็รู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ที่ว่างเปล่า 그것만 봐도 좀 허망하게 แค่ 느껴졌는데 มองเห็นแบบนั้นก็รู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่ว่างเปล่า 예루살렘의 성이 무너진 거예요. แต่กำแพงเยรูซาเล็มนั้นล่มสลายครับ 그걸 보면 더 얼마만큼 더 마음이 แล้ว 황폐해지겠습니까? ใจจะเจ็บปวดขนาดไหน 그래서 오늘의 그 애가의 내용을 간략하게 말씀을 나눠서 드리면요. เพราะฉะนั้นถ้าเราอ่าอธิบายถึงข้อพระคำอย่างสั้นๆนะครับ 예루살렘의 전의 광경이 어땠느냐? คือสภาพก่อนหน้านั้นเยรูซาเล็มเป็นยังไง 전에는 거민이 많았어요. 다시 말하면 그 성에 거주하는 사람들이 너무 많았던 เมื่อ 거예요. ก่อนในเยรูซาเล็มนั้นเต็มไปด้วยประชากรมากมายครับ 그랬던 그 성이요 แล้วเมืองแบบนั้น 적막해진 거예요. กลายเป็นพื้นที่ที่เงียบสงบ 그러니까 한때 한참 많이 번창했던 그 도시가 หมายความว่าเมืองที่รุ่งเรือง 피폐해진 거예요. กลับกลายเป็นล่มสลาย 그 예루살렘의 그 위치는 명성은 어땠느냐? แล้วชื่อเสียงของเยรูซาเล็มนะครับ 열국 중에 가장 큰 자라는 소리를 들었을 เขา 정도였어요. เป็นยุคสมัยที่เขาได้เรียกว่าเป็นผู้ที่ใหญ่โตที่สุดในบรรดาประชาชาติ 근데 다른 말로 어떤 표현을 했냐? 가부가 됐다는 표현을 แต่ 했어요. เขากลายเป็นอะไรครับกลายเป็นหญิงม่าย 성경에서 연약한 사람을 표현할 때 쓰는 가부라는 표현을 썼어요. เป็นคำอธิบายของพระคัมภีร์ที่บ่งบอกถึงคนที่อ่อนแอที่สุดจะใช้คำว่าหญิงม่ายครับ 이건 다른 말로 하면 엄청난 영광을 받아야 되는 예루살렘이 นั่นหมายความว่าเยรูซาเล็มที่ต้องได้รับเกียรติสูงสุด 치를 당하는 상태까지 갔다는 거예요. กับถูกรับความอับอายครับ 그러면서 그 예루살렘의 지위는 어땠느냐? แล้วตำแหน่งเลยครับตำแหน่งของเยรูซาเล็มนั้นเป็นยังไง 오늘 애가 1장에 보니까 1장 1절에 보니까 열방 중에 공주라고 표현을 했어요. ในบทที่1ข้อ1นี้ครับเขาถูกเรียกให้เป็นเหมือนดั่งเจ้าหญิงในบรรดาประชาชาติ 그랬던 그 예루살렘이 เยรูซาเล็มที่เป็นแบบนั้น 이제 다른 나라의 조공을 이 뭔가를 바쳐야 되는 그런 상황이 된 거예요. เขากลายเป็นทาสแรงงานกับประเทศอื่นครับ 그럼 가장 존귀해야 되는 예루살렘이 가장 미천해진 거예요. งั้นเยรูซาเล็มที่ต้องยิ่งใหญ่ที่สุดกับตกต่ำที่สุด 여러분 이 세 가지로 표현되는 ทุก 겁니다. ท่านครับสามสิ่งนี้มันถูกอธิบายออกมา 하나님이 엄청난 번영을 허락했는데 พระเจ้าทรงอนุญาตให้เกิดความรุ่งเรืองที่ยิ่งใหญ่ 피폐가 되어지고 แต่เขากลับถูกทำให้ตกต่ำลง 영광을 받아야 되는데 수치를 당하고 เขาต้องรับเกียรติแต่เขาถูกรับความอับอาย 존귀해야 되는데 비천해진 거예요. เขาต้องยิ่งใหญ่แต่เขากลับตกต่ำ 이게 누구 얘기 แล้ว 같습니까? สิ่งนี้คิดว่าเป็นเรื่องของใครครับ 예루살렘 얘기만으로 끝나는 얘기입니까? มันเป็นเรื่องที่จบลงแค่เรื่องราวของเยรูซาเล็มหรือเปล่าครับ 이 예루살렘의 실제 주인 되시는 ผู้ที่เป็นเจ้าของที่แท้จริงของเยรูซาเล็มนี้ 그리스도의 เป็นเรื่อ 말씀이에요. งราวที่เกี่ยวข้องกับพระคริสต์ครับ 그리스도는 천하 만물 모든 것을 가진 พระ 주인이십니다. คริสต์ทรงเป็นเจ้าของทุกสรรพสิ่ง 그 주인 되시는 분이요 และผู้ที่เป็นเจ้านายของสิ่งทั้งปวงนี้ 다 잃어버린 거예요. ได้สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างครับ 그 그리스도는요 พระคริสต์ผู้นั้น 하나님이시기 때문에 영광만 받으셔야 돼요. ทรงเป็นพระเจ้าต้องรับการถวายเกียรติเท่านั้น 근데 세상 앞에 사람들 앞에 무시를 당한 แต่ 거예요. ต่อหน้าโลกต่อหน้าผู้คนกลับถูกดูถูก 그 그리스도는 가장 높으신 분이에요. พระคริสต์คือผู้ที่อยู่สูงสุดครับ 가장 높으신 분이 우리 인간을 위해서 나를 위해서 여러분들을 위해서 가장 낮은 모습으로 오신 ผู้ที่อยู่ 거예요. สูงสุดกลับมาในสภาพที่ต่ำที่สุดเพื่อใครเพื่อเราเพื่อตัวท่านเอง 그래서 그 예루살렘의 멸망은 그 예루살렘의 파괴는 เพราะฉะนั้นการล่มสลายของเยรูซาเล็มการถูกทำลายของเยรูซาเล็มนี้ 곧 그리스도의 멸망이요 그리스도의 파괴입니다. บ่งบอกถึงการถูกทำลายของพระคริสต์และการล่มสลายของพระคริสต์ 그렇다면 그리스도가 멸망으로 끝나고 파괴로 끝날 뿐입니까? ถ้าเป็นแบบนั้นพระคริสต์จะจบลงที่ถูกทำลายหรือเปล่าครับ 아니지요. ไม่ครับ 저와 여러분들이 아는 그리스도가 그렇게 연약한 พระ 분입니까? คริสต์ที่เรารู้จักอ่อนแอขนาดนั้นไหมครับ 그래서요 예루살렘의 파괴는 보기에는 슬픔으로 끝날 수밖에 없는 가장 슬픈 얘기지만 เพราะฉะนั้นในสายตาที่มองเห็นการที่เยรูซาเล็มถูกทำลายมันดูโศกเศร้า 그것이 가장 슬프다는 사실을 깨달은 자에게는 แต่สำหรับผู้ที่ตระหนักจริงๆว่ามันคือเรื่องที่โศกเศร้าที่สุด
가장 기쁜 소식이 되는 거예요. มันจะกลายเป็นข่าวดีที่สุดของเขาเช่นกัน 그래서 여러분 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 진짜 비극은 비극으로 끝나는 것이 아닙니다. ความเศร้าโศกที่แท้จริงมันจะไม่จบลงที่ความเศร้าครับ 저는 기쁨으로 끝나는 거예요. มันจะจบลงด้วยความปิติยินดี 그래서 여러분 우리가요 결론으로 말씀을 เพ 드리면 ราะฉะนั้นในบทสรุปครับทุกท่าน 이 땅에서 우리 인간에게 있어서 최고의 슬픈 스토리는 뭡니까? เรื่องราวที่โศกเศร้าที่สุดในโลกใบนี้คืออะไรครับ 여러분들 쉽게 느끼실 수 있는 건데요. เป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะรู้สึกได้ง่าย 세 가지만 질문하면 됩니다. ๆ ขอให้เราตั้งคำถาม3ข้อนี้ครับ 이 땅에서 가장 슬픈 스토리 เรื่องราวที่โศกเศร้าที่สุดในโลกใบนี้ 첫째가 뭡니까? อย่างแรกคืออะไร 지옥은 있습니까? นรกมีอยู่จริงไหมครับ 지옥이라는 단어가 뭐지요? คำศัพท์ที่ชื่อว่านรกเนี่ยคืออะไรครับ 세상 사람들이 가장 듣기 싫어하고 เป็นคำศัพท์ที่คนบนโลกใบนี้เกลียดที่จะฟังที่สุด 세상 사람들이 가장 관심 갖고 싶어하지 않는 단어가 และ 지옥입니다. เป็นศัพท์ที่คนบนโลกใบนี้ไม่อยากให้ความสนใจมากที่สุด นั่นก็คือนรก 그러나 가장 싫어하고 듣기 쉽지 않았고 관심 갖지 않아도요. แต่ว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่สนใจไม่อยากจะรับรู้และไม่อยากจะยุ่งเกี่ยว 반드시 알아야 될 단어 중에 하나가 หนึ่ง 지옥입니다. ในศัพท์ที่เขาเหล่านั้นควรที่จะต้องรู้นั่นคือนรกครับ 지옥은요. นรกนะครับ 너무나 여러분들 잘 아시겠지만 เราน่าจะรู้จักกันดี 죽어야 가는 곳입니다. มันคือที่ที่เราจะไปก็ต้องมันต้องตายก่อนถึงจะไปได้ 아무리 죄를 졌어도 죽지 않으면 갈 수가 없는 ไม่ 곳이에요. ว่าจะทำบาปเยอะขนาดไหนก็ตาม ถ้าเราไม่ตายก็ไม่สามารถไปได้ครับ 죽어야 갈 수 있는 ต้อง 곳입니다. ตายก่อนถึงจะไปได้ครับนรก 지옥은 뭐냐? นรกคือที่แบบไหน 아무런 소망이 없는 곳이 지옥이에요. สถานที่ที่ไม่มีความหวังใดๆทั้งสิ้นเลยนั่นคือนรก 그 소망이 없는 사람들의 특징이 แล้ 뭐냐? วเอกลักษณ์ของคนที่ไม่มีความหวังเหล่านั้นคืออะไร 다른 사람들은 못 볼지 모르지만 คนอื่นอาจจะมองไม่เห็น 지옥을 가는 사람들의 특징은 แต่เอกลักษณ์ของคนที่ไปนรกแน่นอน 두려워한다는 겁니다. เขาหวาดกลัวครับ 그럼 여러분들 지옥이 있다는 이유는 천국이 있다는 거 งั้น 아닙니까? เหตุผลที่มีนรกอยู่นั่นหมายความว่าก็ต้องมีสวรรค์อยู่ใช่ไหมครับ 천국을 너무 쉽게 생각하시기 때문에 제가 지옥을 말씀을 드리는 เนื่อง 거예요. จากเราคิดถึงสวรรค์ง่ายเกินไปอาจารย์ก็เลยยกนรกออกมาพูดครับ 이 땅에 가장 기쁜 스토리가 있다면 무슨 เรื่อง 스토리겠습니까? เรื่องราวที่น่าปิติยินดีที่สุดในโลกใบนี้คืออะไรล่ะครับ 저와 여러분들이 천국에 갈 수 있다는 คือ 사실이에요. ความจริงที่ว่าเราไปแผ่นดินสวรรค์ 우리가 무슨 자격으로 무슨 능력으로 천국을 갈 수 เรามี 있습니까? ความสามารถมีสิทธิ์อะไรที่จะไปแผ่นดินสวรรค์ล่ะครับ 근데 그 갈 수 있는 그것이 가장 기쁜 스토리 แต่การ 아니겠습니까? ที่เราสามารถไปได้นั่นคือเรื่องราวที่น่าปิติยินดีที่สุด 그렇다면 반대로 가장 슬픈 스토리는 เพราะฉะนั้นกลับกันเรื่องราวที่น่าโศกเศร้าที่สุดในโลกใบนี้ 지옥일 수밖에 없는 ก็ 것이요. ต้องเป็นนรกครับ 지옥은 어떤 곳입니까? นรกนั้นเป็นที่แบบไหน 마태복음 25장 41절에 보니까 เมื่อเราดูในมัทธิวบทที่25ข้อที่41นะครับ 영원히 불이 꺼지지 않는 곳이라 เป็น 했어요. ที่ที่ไฟไม่มีวันดับ 죽음으로도 해결이 안 되는 곳이 그것이에요. และเป็นสถานที่ที่ความตายก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ 사단과 영원히 함께 있는 และ 곳입니다. เป็นที่ที่อยู่ร่วมกับซาตานจนถึงนิรันดร์ 여러분 제가 잠시 이해를 돕기 위해서 말씀을 드립니다. เพื่ออาจารย์ขอพูดเพื่อให้เราเข้าใจมากขึ้นนะครับ 여기 한국 분들은 좀 이해하실 수가 쉽게 이해하실 수가 있을 ค 거예요. นเกาหลีที่อยู่ณที่นี่น่าจะเข้าใจง่ายกว่า 제가 군대 생활할 때요. ในตอนที่อาจารย์เกณฑ์ทหารอยู่ครับ 이 한국의 군대는 좀 태국 군대는 어떤지 모르겠지만 한국 군대는 좀 특이한 부분이 있죠. คือไม่รู้ว่าทหารไทยเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าทหารเกาหลีเนี่ยจะมีความพิเศษอยู่ 1년에 한 번씩 두 가지 행사를 해요. ว่าปีละ1ครั้งนะครับจะมีการฝึกมีกิจเทศกาลใหญ่2อย่าง 그 두 가지 행사가 어떤 거냐? แล้ว2เทศกาลนี้คืออะไร 하나는 가장 힘든 거고 하나는 가장 군대에서 가장 기쁜 거예요. อันหนึงคือลำบากที่สุดกับอีกอันหนึ่งคือมีความสุขที่สุด 가장 힘든 게 뭐냐? อันที่ลำบากที่สุดคืออะไร 유격 훈련이라 해가지고요. 훈련 중에 가장 센 훈련이에요. เป็นการฝึกฝนการจู่โจมแบบเร่งด่วนครับมันคือชื่อการฝึกฝนนะครับที่ขึ้นชื่อว่าเป็นการฝึกฝนที่ยากที่สุดในการเกณฑ์ทหาร 한국에서 군대를 갔다 온 사람들은 전부 싫어하는 เป็น 훈련. คำศัพท์ที่คนที่เคยเกณฑ์ทหารเนี่ยถ้าฟังคำศัพท์นี้แล้วรู้สึก
อยู่นิ่งไม่ได้ 그걸 이제 그 훈련이 있어요. มันจะมีการฝึกฝนแบบนี้อยู่ครับโจมตีพิเศษ 그런 거 하면 1년에 한 번 일주일 동안 แต่ปีละ1 ครั้งก็มีเทศกาลอีกครับ1 อาทิตย์ 군대에서 가장 편한 시간을 공식적으로 줘요. คือทางกรมทหารเนี่ยจะให้เวลาพักผ่อนอย่างเต็มที่1 สัปดาห์ 그 어디냐? 그게 뭐냐? แล้วอันนั้นคืออะไร 군대에서 휴양소라고 이렇게 지정된 곳이 있어요. ในพื้นที่ในกรมนะครับมันจะมีพื้นที่หนึ่งที่จะเป็นพื้นที่พักผ่อนเหมือนบ้านพักร้อน 거기는 일주일 동안 가 있으면요. ไปอยู่ที่นั่น1 อาทิตย์ 이게 군인인지 세상 사람인지 모를 정도로 그렇게 자유스러워요. มันมีอิสระจนไม่สามารถที่จะแยกได้ว่าอันนี้สรุปแล้วมาเป็นทหารหรือมาเป็นคนธรรมดา 근데 제가 근무했던 부대가 어디냐면 แล้วหน่วยที่อาจารย์เคยอยู่นะครับ 우리 한국에 북한산이라고 있어요. ที่เกาหลีเนี่ยมีภูเขาชื่อว่าพุกคันซานอยู่ 너무 멋있어요. เป็นภูเขาที่สวยงามมาก 근데 그 산 안에다 แล้วในเขานี้นะครับข้างในนั้น 유격장이라고 가장 힘든 훈련 장소도 만들고 휴양소도 같이 만들었어요. เขาได้สร้างพื้นที่ที่ทำการฝึกพิเศษนี้ไว้ข้างล่าง แล้วสร้างที่พักผ่อนไว้บนเขา 그래서 그 위에다가는 휴양소를 เพ 만들었고요. ราะฉะนั้นบนเขานั้นก็จะเป็นที่พักตากอากาศดีๆครับ 그 밑에다가는 유격장이라는 훈련소를 만들었어요. 훈련장을 만들었어요. ใต้เขานั้นก็จะเป็นพื้นที่ฝึกรบ 그러니까 유격장이랑 그 휴양소랑은 하늘과 เพ 땅이지요. ราะฉะนั้นมันเป็นความแตกต่างระหว่างฟ้ากับเหวเลยครับ 유격장에 갔을 때는 일주일 빨리 어떻게 하면 빨리 일주일을 보내나. พอไปฝึกหนึ่งอาทิตย์ก็จะมีความคิดว่าเมื่อไหร่1 อาทิตย์นี้จะรีบผ่านไปสักที 거기 가면 너무 시간이 안 가요. เพราะว่าพอไปฝึกนะครับเวลามันจะไม่เดิน 위로 휴양소로 가면 แต่ว่าเมื่อไปอยู่ข้างบนครับที่เป็นบ้านพักตากอากาศ 너무 시간이 빨라요. เวลามันผ่านไปไวมาก 근데요 그거를 แต่ว่าสิ่งนี้ครับ 처음에 들어간 사람들은 잘 몰라요. คนที่เพิ่งไปเกณฑ์ทหารใหม่ๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยรู้ 왜 모르냐? ทำไมเขาถึงไม่รู้ 한 장소에 그 두 가지가 같이 있는 것을 모른다고요. เขาไม่รู้ครับว่าในพื้นที่เดียวกันมันมีความแตกต่างใน2 พื้นที่นี้ในที่เดียวกัน 여러 번 갔다 온 사람만 알아요. มีเพียงแค่คนที่เคยอยู่ในนั้นหลายครั้งครับ 왜냐? เพราะว่าอะไร 들어갈 때부터 달라요. เพราะว่าตั้งแต่เข้าไปมันแตกต่างแล้วครับ 유격장에 훈련 받으러 들어갈 때는요. ในตอนที่จะเข้าไปฝึกรบนะครับหรือซ้อมเนี่ย 그냥 차 태워서 보내는 게 아니에요. เขาจะไม่ให้นั่งรถเข้าไปนะครับ 200km 행군을 시킨 다음에 เขาจะให้เดินขบวน200 กิโล 힘든 상태에서 밤에 들어가요. แล้วในเวลาที่ยากลำบากนั้นเขาจะให้เข้าไปในศูนย์ฝึกนั้นในตอนกลางคืน 그러니까 거기가 그렇게 좋은 데인지 몰라요. แล้วก็เลยไม่ค่อยรู้ครับว่าไอ้พื้นที่นั้นเนี่ยมันสวยสดงดงามอะไรขนาดไหนไม่สนใจแล้ว 휴양소에 갈 때는요. แต่ว่ากลับกันครับในตอนที่ไปบ้านพักตากอากาศ 관광버스 차 타고 들어가요. จะนั่งรถบัสขึ้นไปครับ 그러니까 거기는 너무 좋은데 들어갈 때부터 알아요. มันจะรู้ได้ตั้งแต่ก่อนจะเข้าแล้วครับว่ามันดีหรือมันไม่ดี 제가 왜 이 얘기를 하느냐? ทำไมอาจารย์ถึงยกเรื่องทหารมาพูด 제가 육신적으로 봤을 때 최소한 그때 당시 보니까 이게 지옥이고 이게 เพราะ 천국이었거든요. ว่าในตอนนั้นในยุคสมัยนั้นที่อาจารย์อยู่ในพื้นที่นั้นรู้สึกได้ว่านี่แหละคือสวรรค์และนรก 여러분 천국은 들어갈 때부터 천국을 누린 사람이 들어가는 게 เพราะว่าแผ่นดิน 천국이에요. สวรรค์คือผู้ที่ชื่นชมยินดีในแผ่นดินสวรรค์ตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าไปถึงจะเข้าไปอยู่ได้ 휴양소는 갈 때부터 떠날 때서부터 이미 기쁨으로 출발하는 เพราะว่า 거예요. การไปบ้านพักตากอากาศนั้น1 สัปดาห์ก่อนที่จะไปก็มีความสุขและความยินดีแล้ว 가는 시간이 얼마나 즐거운지 แล้ว 몰라요. เวลาที่นั่งไปการเดินทางนั้นก็มีความสุขมาก 근데 ๆ 훈련장은요. แต่กลับกันครับไปฝึกซ้อม 가서도 힘들지만 가기까지도 힘들어요. ถึงแล้วก็ลำบากแต่กว่าจะไปถึงก็ลำบากเหมือนกันครับ 그게 천국과 지옥인 นั่น 겁니다. แหละครับคือสวรรค์และนรก 여러분 이 땅에서 천국을 누리기 위해서 누릴 수 있는 최고의 방법이 뭐냐? ทุกท่านครับวิธีการที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่เราจะชื่นชมยินดีในแผ่นดินสวรรค์ก่อนที่เราจะไปคืออะไร 천국을 가기 위한 조건이 먼저 죽는 거예요. คือเงื่อนไขการที่เราจะไปแผ่นดินสวรรค์คือเราต้องตายก่อน 그래서 그리스도와 함께 십자가에서 죽는 เพ 겁니다. ราะฉะนั้นเราจึงต้องตายร่วมกับพระคริสต์บนไม้กางเขนครับ 진짜 죽으면 그 다음엔 부활이에요. ถ้าเราตายจริงๆ หลังจากนั้นคือการเป็นขึ้นมาจากความตาย 그 부활이 천국입니다. และการเป็นขึ้นมาจากความตายนั่นเองคือแผ่นดินสวรรค์ 이 땅에서 천국을 누리다가
천국에서 영원히 사는 거예요. เพราะฉะนั้นชื่อชมยินดีในแผ่นดินสวรรค์ในโลกใบนี้ และหลังจากนั้นเมื่อตายแล้วก็ค่อยไปของจริง 여러분 지옥에 가는 기준이 แล้ว 뭡니까? มาตรฐานของการลงนรกล่ะครับ 이 땅에 육신을 갖고 사는 동안 ใช้ชีวิตอยู่บนแผ่นดินนี้โดยมีเนื้อหนัง 그리스도를 통해서 하나님을 만나지 못하고 แต่กลับไม่ได้พบกับพระเจ้าโดยผ่านพระคริสต์ 하나님을 믿지 못해서 ไม่ได้เชื่อพระเจ้า 하나님의 형상을 회복하지 못했다. ไม่ได้ลื้อฟื้นพระฉายาของพระเจ้า 하나님의 형상이 회복된 사람이 사람이지요. คนที่ลื้อฟื้นพระฉายาของพระเจ้าถึงจะเรียกได้เต็มปากว่าเป็นมนุษย์ครับ 하나님은 인간을 창조하실 때 그 형상대로 지으셨다고 พ 했어요. ระเจ้าทรงสร้างมนุษย์และทรงสร้างตามพระฉายาของพระเจ้า 저와 여러분들이 특별나서 하나님으로부터 은혜를 받은 겁니까? เราได้รับพระคุณจากพระเจ้าเพราะเราแตกต่างหรือพิเศษแหละครับ 하나님의 은혜로 말미암아 믿어져서 그리스도를 통해서 하나님 자녀가 되니까 하나님의 형상이 회복된 แต่ 거예요. โดยผ่านพระคุณของพระเจ้าเมื่อเราเชื่อพระเจ้าโดยผ่านพระคริสต์ได้ พระฉายาของพระเจ้าจึงได้รับการลื้อฟื้นก็เท่านั้นเองครับ 하나님의 자녀로 하나님의 형상이 회복된 증거로 가는 것이 แล้ว 천국입니다. หลักฐานที่ว่าพระฉายาของพระเจ้าได้รับการลื้อฟื้นแล้วนั่นคือการที่เราไปแผ่นดินสวรรค์ 반대로 กลับกัน 그 은혜, 그 형상이 회복되지 않았기 때문에 เพราะว่า 지옥 พระ 갈 ฉายา 수밖에 นั้ 없는 น 거예요. ไม่ถูกลื้อฟื้นก็เลยต้องลงนรกแน่นอน 그 사람들의 특징은 뭡니까? แล้วเอกลักษณ์ของคนเหล่านั้นคืออะไรครับ 이 땅에서 사단을 섬기면서 ใช้ชีวิตบนโลกใบนี้โดยรับใช้ซาตาน 사단의 자녀, 사단의 종로로 타면서 เป็นลูกของซาตานและรับใช้ซาตาน 우상을 섬기는 거지요. และนมัสการลูกเคารพ 그 결과지요. แล้วผลลัพธ์ก็เกิดขึ้นครับ 다시 말하면 ถ้าพูดใหม่ 천국과 지옥의 기준이 뭐냐 이겁니다. มาตรฐานของสวรรค์และนรกคืออะไรครับ 그리스도의 초림과 그리스도의 재림의 그 역사 속에 있는 자는 천국 가는 거고요. ผู้ที่อยู่ในประวัติศาสตร์ของการเสด็จมาครั้งแรกและเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระคริสต์ผู้ที่มีความเกี่ยวข้องในนี้ก็ไปแผ่นดินสวรรค์ 그리스도의 그 초림을 인정하지 아니하고 ผู้ที่ไม่ยอมรับในการเสด็จมาครั้งแรกของพระเยซูคริสต์ 그리스도의 재림과 관계없이 사는 และ 사람들은 ใช้ชีวิตโดยไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นกับการเสด็จกลับมาครั้งที่สอง 이 땅 육신 갖고 사는 동안 ในตลอดระยะเวลาที่เขามีชีวิตบนโลกใบนี้ 그리스도를 통해서 하나님을 만나는 기회를 놓치면 เขาได้สูญเสียโอกาสที่จะได้พบกับพระเจ้าโดยผ่านพระคริสต์ไป 지옥 갈 수밖에 없다는 เขา 겁니다. ลงนรกแน่นอนครับ 왜 예레미야가 예루살렘을 보면서 아 슬프다 그랬습니까? ทำไมเยเรมีถึงมองดูเยรูซาเล็มและบอกว่าโอ้น่าเศร้ายิ่ง 그 예루살렘은 함락돼서는 안 되는 거예요. เยรูซาเล็มจะถูกทำลายไม่ได้ 무너지면 안 되는 เป็น 거예요. ที่ที่จะพินาศไม่ได้ 일시적으로 슬퍼한 เพราะ 거지요. ฉะนั้นเขาเลยโศกเศร้าเพียงชั่วครู่ครับ 그러나 진정 예루살렘의 의미를 알고 뜻을 알면 แต่เมื่อรู้ถึงความหมายที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ในเยรูซาเล็ม 그 예루살렘을 통해서 하실 하나님의 계획을 보면 เมื่อเขามองเห็นถึงการงานของพระเจ้าและแผนการที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่มีต่อเยรูซาเล็มนี้ 그 슬픔 속에서 진정한 소망을 보는 เขา 거지요. จึงมองเห็นถึงความหวังที่แท้จริงท่ามกลางความโศกเศร้านั้น 소망 정도가 아니라 영광이지요. ไม่ใช่เพียงแค่ความหวังเท่านั้นแต่มันคือเกียรติครับ 그 사실 속에 저와 여러분들이 있다는 และ 겁니다. เราอยู่ในความจริงในเรื่องนี้ 그래서 저와 여러분들은요. เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 예루살렘의 진정한 주인은 그리스도세요. เจ้าของที่แท้จริงของเยรูซาเล็มนั้นคือพระคริสต์ครับ 그 그리스도가 함락됐다? 일시적인 แล้ว 겁니다. การที่พระคริสต์ถูกโจมตีมันเป็นเพียงแค่ชั่วครู่ครับ 초림으로 우리를 구원하시기 위해서 오신 그 예수는 십자가에서 무너지셔야 되는 พระเยซู 거예요. คริสต์ผู้ทรงมาครั้งแรกเพื่อที่จะให้เราได้รับความรอดพระองค์ต้องสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน 그 무너지시는 것은 연약해서 힘이 없어서가 아니라 และการที่พระองค์ทรงถูกทำลายบนไม้กางเขนนั้นมันไม่ใช่เพราะว่าพระองค์นั้นอ่อนแอ 힘찬 부활을 위해서 넘어지시는 거예요. แต่พระองค์ทรงถูกทำลายเพื่ออะไรเพื่อการเป็นขึ้นมาจากความตายที่เป็นพระเกียรติสูงสุด 그래서 저와 여러분들이요. เพราะฉะนั้นสำหรับเราแล้วครับทุกท่าน 시편 122편 6절에 나와 있습니다. ในพระธรรมสดุดีบทที่122ข้อ6ครับ 예루살렘 평화를 위해서 기도하라. ว่าให้เราอธิษฐานเพื่อสันติสุขในเยรูซาเล็ม 예루살렘을 위해서 기도하는 자는 형통하리라 และ 그랬습니다. ผู้ที่อธิษฐานเพื่อเยรูซาเล็มนั้นได้รับพระพร 왜냐? 그 예루살렘은 이스라엘만의 예루살렘이 아니라 เพราะเยรูซาเล็มนั้นไม่ใช่เยรูซาเล็มของอิสราเอลเท่านั้น 모든 믿는 자의 예루살렘이요. แต่เป็นเยรูซาเล็มของผู้เชื่อทุกคน 곧 나를 구원해 주신 그리스도의 상징이기 หรือ 때문에 เป็น 그렇습니다. การบ่งบอกถึงพระคริสต์ผู้ทรงให้ความรอดแก่เรา
그 시작이 슬픔이에요. และจุดเริ่มต้นนั้นคือความโศกเศร้า 시작일 ครับมัน 뿐입니다. เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น 마지막은 영원은 เพราะจุดจบและนิรันดร์การนั้น 마지막은 소망이고 ท้ายที่สุดคือความหวัง 영원은 แล้ว 영광입니다. นิรันดร์การนั้นคือพระสิริครับ 이 말씀을 가지고 한동안 한 주간 승리하시기 ขอ 바랍니다. ให้ทุกท่านมีชัยชนะตลอดทั้งหนึ่งสัปดาห์นี้ด้วยพระวจนะนี้ร่วมกัน 그래서 저와 여러분들이요 เพราะฉะนั้นสำหรับเราแล้วครับทุกท่าน 이 사실이 있기 때문에 เนื่องจากความจริงในเรื่องนี้มีอยู่ 죄와 싸워서 승리해야 되는 이유가 거기 있는 เรา 겁니다. จึงมีเหตุผลที่ต้องต่อสู้กับความบาปและเอาชนะ 저와 여러분들에게는요 สำหรับเราแล้วครับทุกท่าน 그날이 있습니다. มันจะมีวันนั้นอยู่ครับ 모든 사람에게 그날이 있습니다. ทุกคนมีวันนั้น 그날이 어떤 날이냐? วันนั้นคือวันแบบไหน 이 땅의 마지막 개인의 종말일 수밖에 없고 วันนั้นก็คือวาระสุดท้ายของเราส่วนตัว 그 종말 후에는 และหลังจากวาระสุดท้ายนั้น 심판받을 수밖에 없는 그날이 ก็ 옵니다. จะมีวันนั้นที่เราจะรับการพิพากษา 그날이 오기 때문에 우리가 말씀을 따라가야 และ 됩니다. เพราะวันนั้นจะมาถึงเราจึงต้องตามพระวจนะ 그날이 오기 때문에 우리가 말씀에 순종해야 และ 됩니다. เพราะว่าวันนั้นจะมาถึงเราจึงเชื่อฟังพระวจนะ 그날이 오기 때문에 저와 여러분들은 이 말씀으로 승리하셔야 และ 됩니다. เพราะวันนั้นจะมาถึงเราจึงต้องมีชัยชนะด้วยพระวจนะในวันนี้ 그래야 승리한 저와 여러분들을 통해서 다른 믿지 않는 분들에게 소망이 생기는 และ 거예요. โดยผ่านเราที่มีชัยชนะในวันนี้โดยพระวจนะ เราผู้คนรอบข้างเราที่ไม่เชื่อจะมองเห็นและกลับใจเชื่อ 우리는 이미 그리스도를 통해서 승리했습니다. เรามีชัยชนะเรียบร้อยแล้วโดยผ่านพระคริสต์ครับ 우리가 이 땅에서 승리해야 되는 이유는 뭐냐? เหตุผลที่เราต้องมีชัยชนะบนแผ่นดินโลกนี้เพื่ออะไร 이젠 더 이상 나를 위한 것이 아닌 나에게 맡겨주신 하나님의 그 계획을 성취하시기 위해서요. ไม่ใช่เพื่อตัวฉันแต่เพื่อแผนการของพระเจ้าที่มีต่อตัวฉันครับ 하나님이 여러분들을 구원하신 이유는 여러분들의 그 구원의 뒤에 또 구원받을 자들이 있기 เหตุ 때문입니다. ผลที่พระเจ้าทรงมอบความรอดให้กับเราก็เพราะว่าในความรอดที่เราได้รับนั้นภูมิหลังของเรายังมีคนที่จะได้รับความรอดโดยผ่านเราเช่นกัน 우리가 어떻게 구원받았습니까? เราได้รับความรอดได้ยังไงล่ะครับ 복음을 통해서 โดย 구원받았습니다. ผ่านข่าวประเสริฐ 그리스도를 통해서 โดยผ่าน 구원받았습니다. พระคริสต์ 그런 우리에게 และสำหรับเราที่เป็นแบบนั้น 또 구원받을 자를 뒤에다 숨겨놓으셨어요. พระเจ้าทรงซ่อนผู้ที่อยู่เบื้องหลังเราที่จะได้รับความรอดเช่นกัน 그럼 그들을 어떻게 구원해야 งั้น 됩니까? เราจะให้ความรอดแก่พวกเขายังไงล่ะครับ 우리에게 알려주신 그 그리스도를 전하는 거예요. โดยการเป่าประกาศพระคริสต์ที่พระองค์ทรงมอบให้แก่เรา 그래서 우리가 가는 길은 เพราะฉะนั้นทางที่เราไป 그리스도의 길을 가는 เป็น 겁니다. ทางของพระคริสต์ครับ 그 그리스도의 길을 갈 때 และเมื่อเราไปในทางของพระคริสต์ 여러분들 각자 개개인이 갖고 있는 여러분들의 달란트를 하나님은 사용하신다는 พระ 겁니다. เจ้าจะทรงใช้ตาลันของเราแต่ละคนส่วนตัวเพื่อการงานเหล่านี้ 이 사실을 가지고 현장에서 승리하는 한 주간이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 อวยพรในพระ 축복합니다. พระเยซูคริสต์นะครับที่ตลอดทั้งหนึ่งสัปดาห์นี้จะเป็นหนึ่งสัปดาห์ที่เราจะมีชัยชนะด้วยพระวจนะเหล่านี้ 하나님 ขอบ 감사합니다. พระคุณพระเจ้า 예루살렘을 보고 슬퍼했던 그 예레미야처럼 เหมือนกับเยเรมีที่มองเห็นถึงความโศกเศร้าในเยรูซาเล็ม 연약한 나를 보고 죄인된 나를 보고 슬퍼할 수밖에 없지만 เราเมื่อเรามองดูตัวเราก็รู้สึกโศกเศร้าที่เราอ่อนแอและเป็นคนบาป 그 예루살렘에 하나님의 숨겨진 비밀인 그리스도가 있듯이 เหมือนกับที่ในเยรูซาเล็มนั้นมีความหมายที่ซ่อนอยู่ที่เป็นพระคริสต์ 우리에게 그리스도가 있기에 และในเราก็มีพระคริสต์เช่นกัน 우리에게는 더 이상 낙심이 아닌 소망이요 เพราะฉะนั้นสำหรับเราแล้วมันจะไม่ใช่ความท้อใจแต่จะเป็นความหวัง 영원함이 있다는 사실을 믿게 하시니 และ 감사합니다. ขอบคุณที่ให้เรานั้นได้เชื่อว่าเรามีนิรันดร์การอยู่ 처음부터 우리에게 주셨던 영원을 사모하는 마음으로 승리케 하여 ขอ 주옵소서. ให้เรานั้นจะมีชัยชนะโดยจิตใจที่รักในนิรันดร์การที่พระองค์ทรงมอบให้ตั้งแต่แรกเริ่ม 예수 그리스도 이름으로 อธิษ 기도드립니다. ฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘. อาเมน